Title Sequence หรือที่หลายคนอาจคุ้นหูกันว่าฉากเปิด Intro หรือ Opening Sequence เป็นสิ่งที่อาจพบเห็นกันได้ในภาพยนตร์หลายๆเรื่องฉากเปิดในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงเครดิตต้นเรื่องที่หนังบางเรื่องมีหนังบางเรื่องไม่มีครับความจริงแล้วฉากเปิดนั้นสำคัญกว่าที่คิดเพราะจะเป็นการช่วยปรับจูนอารมณ์ของคนดูเป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ตัวหนังว่าหนังเรื่องนั้นเป็นหนังแนวไหนแอคชั่นคอมเมดี้โรแมนติกหรืออะไรการมีฉากเปิดหรือ Title Sequence จึงเป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับองค์ประกอบเหล่านี้แต่ก็ยังไม่ใช่ผู้สร้างทุกคนที่จะทำฉากนี้ออกมาเพราะฉากเปิดที่ดีนั้นนอกจากจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และทุนบวกกับเวลาที่เพิ่มเข้ามาอีกทำให้ผู้สร้างหนังหลายคนเลือกที่จะไม่ทำมันผู้กำกับหลายคนที่อยากให้หนังของตัวเองสั้นกระชับจึงตัดส่วนนี้ออกไปวันนี้เราจะมาโฟกัสหนังที่เอาใจใส่กับฉากเปิดเหล่านี้กันแล้วเราจะทำให้คุณเห็นถึงความน่าสนใจและบทบาทที่สำคัญของฉากเปิดในวงการภาพยนตร์กันครับบทบาทของฉากเปิดในวงการภาพยนตร์สามารถพบเห็นได้ตามสื่อทั้งหนังยาวหนังสั้นซีรีส์และที่พบเห็นบ่อยๆจากแอนิเมชันญี่ปุ่นหรืออนิเมะด้วยรูปแบบของฉากเปิดอาจเป็นได้ทั้งการเปิดเรื่องมาแบบไม่มีดนตรีแต่มีตัวละครที่กำลังทำอะไรอยู่หรืออาจจะเป็นการขึ้นเครดิตต้นเรื่องมีเสียงดนตรีและมีภาพเคลื่อนไหวอยู่เป็นฉากหลังในซีรีส์เรื่อง Game of Thrones เรื่องราวที่ว่าด้วยการแย่งชิงอำนาจแห่งบัลลังก์เหล็กที่ดำเนินมาถึง8ซีซั่นซีรีส์มหากาพย์เรื่องนี้มีเรื่องให้ทำความเข้าใจมากมายเพราะเนื้อเรื่องดำเนินอยู่บนทวีปเวสเทโรสมีวงตระกูลมีเมืองมีประวัติศาสตร์มากมายที่เราอาจจะจำได้ไม่หมดแต่ถ้าหากลองใช้เวลาสังเกตฉากเปิดของเรื่องนี้คุณจะสามารถเข้าใจเนื้อเรื่องคร่าวๆได้ในทันทีฉากเปิดของ Game of Thrones ในแต่ละซีซั่นไม่เหมือนกันฉากเปิดในแต่ละตอนแต่ละซีซั่นจะเป็นการพาคนดูไปท่องเที่ยวในแผนที่ของ Westeros มีการแสดงสถานที่สำคัญในเนื้อเรื่องมากมายหลายที่แต่สิ่งที่จะต้องมีในฉากเปิดทุกครั้งก็คือเมืองใหญ่อย่าง King's Landing อยู่เสมอในแต่ละตอนถ้าเนื้อเรื่องถูกดำเนินที่ไหนก็จะมีเมืองนั้นๆหรือสถานที่นั้นปรากฏให้เห็นหรือถ้าเมืองที่ถูกเผาทำลายก็จะมีควันลอยออกมาในฉากเปิดด้วยนอกจากในหนังตะวันตกแล้วฉากเปิดก็ยังมีบทบาทมากในวงการแอนิเมชันญี่ปุ่นสำหรับใครที่เป็นแฟนอนิเมะแล้วก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีน้อยเรื่องนักที่จะไม่มีฉากเปิดฉากเปิดในวงการอนิเมะนั้นถูกดัดแปลงจาก Title Sequence ไปเป็นสิ่งที่แตกต่างและมีเอกลักษณ์ของตัวเองอนิเมะเกือบทุกเรื่องจะมีงบประมาณของส่วนนี้อยู่เสมอโดยมีคำศัพท์ที่เรียกว่า Opening Sequence หรือเรียกสั้นๆว่า OP และนอกจาก OP แล้วก็ยังมีส่วนสำหรับฉากปิดที่เรียกว่า Ending Sequence ด้วยใน OP นั้นมักจะประกอบไปด้วยเพลงร้องซึ่งบางครั้งก็ขับร้องโดยคนพากย์เสียงตัวละครเปิดพร้อมไปกับภาพแอนิเมชันที่จะพาคนดูเข้าสู่โลกของพวกเขา OP ของอนิเมะทุกเรื่องจะมีเวลาฟิกซ์อยู่ไว้ที่1 นาทีครึ่งใช่ครับ1 นาทีครึ่งนี่แหละเพราะฉะนั้นใครดูอนิเมะแล้วอยากข้ามฉากเปิดเมื่อไหร่ที่เพลงขึ้นนับไปอีก1 นาทีครึ่งเพลงจะจบพอดีครับそれはまるで夢の景色のようにただひたすらに美しい眺めだったこのまま僕たちの声がผมเขาบอกไว้เลยนะครับว่า OP ของอนิเมะบางเรื่องเนี่ยถ้าทำดีๆและวิเคราะห์ออกมาดีๆก็สามารถสปอยทั้งเรื่องได้เลยแน่นอนว่าทุกเรื่องก็ไม่ได้ทำดีไปหมดแต่สิ่งที่คนดูจะได้จาก OP ก็คือการจูนอารมณ์ให้เข้ากับเนื้อเรื่องครับฉากเปิดอนิเมะที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองไปดูกันก็มีพวก Your Name, Your Lie in April,
Violet Evergarden โดยเฉพาะ Your Name เนี่ยเป็นฉากเปิดที่ผมชอบมากๆครับคือมันแทบจะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยลองดู OP ของอนิเมะเรื่อง Another สักหน่อยแล้วกันครับแหม่ไม่ต้องบอกก็รู้กันแล้วเนาะว่ามันเป็นหนังสยองขวัญนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง OP Matters รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกวิเคราะห์ฉากเปิดและ Title Sequence ต่างๆในวงการภาพยนตร์ทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่หนังฝรั่งหนังเอเชียและแน่นอนว่าอนิเมะด้วยครับใครที่อยากรู้ข้อมูลที่ลึกซึ้งของหนังก็เชิญทางนี้ได้เลยผมหวังว่าเมื่อทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วจะให้ความสนใจกับฉากเปิดเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยอย่างน้อยก็ขอให้เราสังเกตฉากเปิดของหนังเวลาดู Netflix ให้มากขึ้นสักครั้ง2 ครั้งแต่ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ต้องลำบากใจที่จะต้องกดข้ามเลยครับสุดท้ายนี้ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเคยประทับใจฉากเปิดของหนังของซีรีส์ของอนิเมะเรื่องไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่ำแหละสื่อขอลาไปก่อนสวัสดีครับ